วัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้พายุเข้าครับวันนี้บุรีรัมย์พายุเข้าแล้วนะครับลมแรงมากเลยครับฝนฟ้าคะนองครับดูบรรยากาศครับนี่ครับบรรยากาศนะครับพายุเข้าดอกคูณก็เหลืองสวยเลยครับแรงมากนะครับลมแรงครับดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับนี่ครับบรรยากาศพายุเข้าครับฝนตกของวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนครับ2564นะครับเวลา8 โมงนะครับดูนะครับแรงไม่แรงครับดูต้นไม้โยกต้นวาสนาต้นลำดวนนะครับตัวนี้แรงมากครับแรงมากเลยครับแรงสุดๆครับพายุเข้าครับที่จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ครับวันที่ 4 เมษายน 2564นะครับตอนนี้กำลังกระหน่ำเลยครับทั้งลมทั้งฝนครับรถไม่สามารถวิ่งเร็วได้ครับค่อยๆไปครับดูต้นวาสนาต้นลำดวนครับจำไว้ได้มาแรงมากครับถือว่าแรงอยู่นะลมนี่แรงมาเป็นระยะเลยนะครับ
รยากาศฝนตกตอนนี้นะครับพายุเข้าครับลมนี้ก็จะแรงมาเป็นระยะนะครับยังไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับหลังคาอะไรก็ยังไม่มีอะไรปลิวนะครับครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่รับชมนะครับตอนนี้พายุเข้านะครับถ้าชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ